บางคนเกิดมาเพื่อถูกเรียกขานว่าเสือแต่คนที่เป็นเสือพันธุ์แท้เท่านั้นที่จะถูกเล่าขานเป็นตำนานและพี่เองก็รู้นะว่าพี่ไปอ่ะเขาเลือกป้นเฉพาะไอ้คนรวยๆที่มันผมเถงคนจนน่ะว่าแต่เขาสูงแค่ไหนสูงเท่าผมได้ไหมผมหมายถึงเสือใบคุณเลิกเรียกเขาว่าเสือสางสักทีเขาก็เป็นคนเหมือนผมเหมือนคุณนี่แหละถ้าเขามีสองมือสองขาเหมือนผมอ่ะผมไม่สนหรอกนะว่าเขาจะยิงฟันไม่เข้ายังไงผมเป็นพ่อเสือใบนี่อะไรครับท่านหมายเสือใบหยุดมอบตัวดีกว่านายใบคุณไม่ยิงผมหรอกใช่ไหมกองเลวมันอยู่เหนือกฎหมายไอ้ยิ่งป้อนแม่งตลอดแต่คนดีๆกำลังจะตายพี่วันนี้ให้ขับรถขึ้นไปขายยางที่สงขลาเสือโจรพันเสือ